แมวหนุ่มตัวหนึ่งยืนอยู่หน้าบริษัทใหญ่เตรียมตัวจะไปสัมภาษณ์งานอย่างมั่นใจ เมื่อเข้าสัมภาษณ์เจ้านายถาม คุณเห็นตัวเองในอีก5 ปีข้างหน้าเป็นยังไง แมวหนุ่มตอบอย่างมั่นใจ ผมเห็นตัวเองนั่งอยู่ในตำแหน่งของคุณครับ เจ้านายหัวเราะและถามว่าน่าสนใจ แต่ผมขอถามอีกคำถามได้ไหม แมวหนุ่มก้มดูนาฬิกาแล้วตอบว่าขอโทษครับแต่ผมไม่มีเวลาตอบแล้ว แมวหนุ่มยังพูดต่ออีกว่าเพราะอีก5 ปีผมต้องรีบมานั่งตรงเก้าอี้คุณ